สวัสดีค่ะน่านนะคะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของเป้าหมายชีวิตนะคะแล้วก็ความฝันกันนิดนึงสมัยเด็กเคยมีใครฝันอยากเป็นหมอบ้างไหมคะหรือว่าอยากเป็นแอร์โฮสเตสใช่ไหมคะสวยมากเลยใช่ไหมคะคนนี้สมัยก่อนในหน้าฝันอยากเป็นหมออยากเป็นหมอมากเลยแล้วก็เรียนหนังสือเพราะเรารู้โอเคว่าเราหัวดีอยู่แล้วก็มีหลายคนผู้ใหญ่หลายคนว่าเราเก่งเนอะเราทำได้แล้วก็พยายามเนอะเป็นหมอก็คงจะดีเนอะได้ช่วยเหลือคนแล้วก็เลยมันดูหนังเกี่ยวกับหมอค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะแล้วก็เราจะชอบชีววิทยาเราก็จะเน้นชีววิทยาเยอะนิดนึงใช่ไหมคะคราวนี้พอเขาจริงๆเนี่ยเรามานั่งคิดเป็นหมอเนอะต้องผ่าศพเนอะจะไหวไหมไอ้ผ่าศพเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเรากลัวผีขึ้นมานะคะโอ้ตายละดูหนังผีเยอะเกินไปก็น่ากลัวเดี๋ยวศพมันกลายเป็นผีขึ้นมาลุกขึ้นมาเนี่ยความกลัวนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยสำหรับคนที่แบบมีเป้าหมายแต่ว่าไม่สามารถก้าวข้ามความกลัวเราไปได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรดีคะเวลาเรามีเป้าหมายเนี่ยอยากทำให้ได้ตามเป้าหมายเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างเราต้องรู้แหละว่าเป้าหมายที่เราอยากทำมันยิ่งใหญ่พอไหมยิ่งใหญ่คุ้มค่ากับตัวเราเองพอหรือเปล่าถ้ามันยิ่งใหญ่พอเราก็เดินหน้าต่อแล้วก็ลุยแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยจะทำแล้วมันมีอะไรมาล้างเราเสียงที่อยู่ข้างในนะคะที่มันล้างไว้เฮ้ยจะได้เหรอเฮ้ยมันน่ากลัวถ้าเกิดว่าเรายอมฟังเสียงพวกนั้นใช่ไหมคะแสดงว่าความฝันเราอาจจะไม่ยิ่งใหญ่พอแล้วเราเองอาจจะไม่ได้ทุ่มเทขนาดนั้นที่จะทำให้ได้ตามความฝันเราเพราะฉะนั้นต้องถามให้เยอะนิดนึงว่าเราพร้อมไหมเพราะว่าแน่นอนการทำตามเป้าหมายเรามันต้องมีการเสียสละค่อนข้างเยอะมันต้องมีการก้าวข้ามความกลัวของเราค่อนข้างเยอะทำอย่างไรดีจะไปปรึกษาใครได้บ้างใช่ไหมคะสำหรับเด็กๆใช่ไหมคะก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ปรึกษาเพื่อนๆก็ได้หรือปรึกษาคุณครูที่เราไว้เนื้อเชื่อใจใช่ไหมคะแล้วปรึกษาเขาว่าทำยังไงต่อดีใช่ไหมคะถ้าเราอยากจะเป็นหมอหรือว่าเป็นไปตามที่เราฝันไว้ใช่ไหมคะคราวนี้นอกเหนือจากนั้นล่ะคะถ้าเกิดว่าคนที่เขาอยากเป็นนักธุรกิจล่ะคะอยากเป็นนักธุรกิจไม่พอเราก็ต้องถามว่าทำธุรกิจอะไรดีใช่ไหมคะแล้วเป็นนักธุรกิจไม่พอเนี่ยต้องถามว่าต้องใส่ความว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จด้วยนะคะมีหลายคนแค่อยากเป็นนักธุรกิจอยากทำธุรกิจของตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าเราลืมใส่เขาเรียกว่าอะไรอินกรีเดียนนะคะที่ถูกต้องใช่ไหมคะส่วนผสมที่ถูกต้องใช่เป็นนักธุรกิจอะไรใช่ไหมคะดูแลคนประเภทไหนคนกี่คนใช่ไหมคะแล้วก็ประสบความสำเร็จไหมด้วยต้องใส่ว่าประสบความสำเร็จมียอดขายดีเท่าไหร่ด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กอยู่น่าเชื่อว่าก็สามารถหาความรู้ได้เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตมันค่อนข้างที่จะกว้างขวางเราอยากจะหาเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเราก็หาได้หมดเลยใช่ไหมคะแล้วก็ใส่หลายๆอย่างเลยแล้วเราก็ต้องเชื่อมั่นด้วยว่าเราทำเนี่ยเราได้สร้างประโยชน์อะไรให้ใครบ้างธุรกิจที่เราจะสร้างสินค้าที่เราจะขายเนี่ยมีความดีอะไรบ้างที่จะให้กับลูกค้าเพราะว่าถ้าเราอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันไม่ตรงกับตลาดที่เราจะทำใช่ไหมคะมันก็ไม่มีคนซื้อมันก็ไปไม่รอดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่หนึ่งจำได้ใช่ไหมคะว่าความเรียกความฝันของเราเป้าหมายเราชัดเจนพอไหมยิ่งใหญ่พอไหมใช่ที่เราต้องการไหมแล้วเรากลัวไหมถ้าเราไม่กลัวเราพร้อมที่จะสู้ต่อก็ทำเลยใช่ไหมคะแล้วที่สองเนี่ยมันต้องชัดเจนด้วยแบบไหนเป็นธุรกิจแบบไหนชัดเจนเฉพาะเจาะจงแล้วก็อีกอย่างคือต้องเป็นความเชื่อที่ว่ามันต้องสำเร็จหรือไม่สำเร็จต้องสำเร็จด้วยใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ความคิดหลายๆอย่างพวกนี้เข้าไปมันอาจจะไม่สำเร็จตามที่เราคาดหวังไว้เพราะว่าเราไม่ได้วาดฝันมันให้ครบถ้วนทุกอย่างที่เราต้องการใช่ไหมคะอย่างถ้าเกิดว่าตอนนี้ที่น่าเริ่มทำธุรกิจแรกๆเนี่ยน่าก็อยากทำธุรกิจเนาะมีธุรกิจส่วนตัวก็ดีแล้วก็เริ่มวาดฝันว่าจะมีกี่สาขาดีใช่ไหมคะอยู่ที่ไหนบ้างแล้วก็วางแผนใช่ไหมคะกับแฟนกับที่บ้านว่ามีสาขาไหนบ้างทำที่ไหนบ้างแล้วก็เดินตามแผนที่เราต้องการใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ไปตามแผนทำยังไงเราก็ต้องหาวิธีการให้มันดีขึ้นร้านไม่ใหญ่พอสมัยก่อนตอนนั้นที่น่าทำร้านสเปนเซ่นั้นนะคะร้านเป็นพื้นที่มันเล็กมากเลย60 บวก 70ก็60 ถึง 70ตารางเมตรซึ่งน้อยเราก็เลยทำเรื่องขอเพิ่มเติมไปท่องสโตร์เพิ่มเติมสุดท้ายยังไงcapacity คือขนาดของร้านมันก็เล็กเกินไปไม่สามารถที่จะรับลูกค้าที่เยอะกว่านี้ได้ไม่สามารถรับยอดขายที่เยอะกว่านี้ได้เพราะขนาดมันเล็กใช่ไหมคะแล้วก็พยายามมองหาทางว่าทำอย่างไรให้มันใหญ่ขึ้นเราตั้งเป้าแล้วว่าโอเคนะเราต้องได้ขยายแล้วก็จินตนาการ
บ่อยๆจินตนาการทุกวันว่าได้ขยายร้านและเห็นภาพร้านเราขยายเห็นภาพเรียบร้อยแล้วว่าโอเคเราได้ขยายไปตรงไหนแล้วบ้างเห็นภาพเราเข้าไปพูดคุยลูกค้าในโซนร้านที่เราต้องการเห็นภาพเรามีการตกแต่งร้านให้สวยงามเห็นภาพยอดขายที่เราต้องการด้วยใช่ไหมคะสร้างภาพเสร็จแล้วเราก็โอเคว่าเราตั้งเป้าหมายว่าจะได้เท่าไหร่ลูกค้าแบบไหนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งเวลาเราจะต้องการสิ่งไหนก็ตามเราต้องวาดฝันด้วยจินตนาการเห็นภาพให้มันเกิดขึ้นแล้วทำอย่างนี้ไม่พอไม่แค่จินตนาการเราก็เดินหาโอกาสใช่ไหมคะโอเคมีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่โลตัสค่อนข้างบ่อยว่ามีพื้นที่ไหนเพิ่มให้เราได้บ้างติดต่อกับบริษัทแม่ให้เขาช่วยเหลือเราบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยในฐานะที่เราทำธุรกิจใช่ไหมคะเราก็จะต้องรู้จักเรียกว่าอะไรสารสัมพันธ์ที่ดีนะคะกับคนที่เขาเป็นคู่ธุรกิจกับเราด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจหรือว่าการทำฝันอะไรก็ตามของเราให้เป็นจริงส่วนหนึ่งเราเองก็จะต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วยใช่ไหมคะกับทุกๆคนเพื่อที่จะได้โอเคเป็นไปตามเป้าหมายของเราให้ได้สุดท้ายเราก็เดินไปเดินมาถามหลายคนแล้วก็บางสุดท้ายเนี่ยโชคก็เข้าที่ว่าทางสาขาที่น่าทำเนี่ยเขาเข้ากองทุนพอเข้ากองทุนเนี่ยเจ้าที่กองทุนเขาก็เดินมาดูรอบๆห้างแล้วเราก็คนนี้ใครเนาะเราก็สังเกตยังมีโอกาสแล้วใช่ไหมก็สังเกตก็เข้าไปคุยกับเขาสวัสดีค่ะมาจากร้านสเวนเซ่นนะคะเห็นว่ามาดูแลตรงนี้ใช่ไหมเผื่อว่าร้านเราเล็กไปมีโอกาสที่จะช่วยเราได้ไหมบอกกำลังจะช่วยพอดีเลยกำลังคิดว่าร้านคุณเล็กเกินไปเดี๋ยวจะมีการขยายขนาดให้โอ้สุดยอดเห็นไหมคะเนี่ยจากการที่เราหมั่นจินตนาการแล้วก็เราพร้อมใช่ไหมคะก็สุดท้ายก็ได้ขยายร้านตามที่ต้องการใช่ไหมคะเพราะเราวาดฝันไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสุดท้ายเวลาเรามีความฝันเราต้องเอาทุกวิถีทางมาใช้บางครั้งเราก็ต้องถามจิตใต้สำนึกเราว่าเราต้องการอะไรแล้วเราก็ถามเขาก็ถามอยู่เรื่อยฉันต้องการเรื่องนี้จะแก้ไขยังไงนั่งคิดไปเรื่อยๆคิดมันจิตว่างๆสักพักหนึ่งหาทางเราต้องการอย่างนี้ทำยังไงหาไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งอยู่นิ่งๆบางทีมันก็จะมีหนทางโผล่ขึ้นมาในหัวสมองเราเองใช่ไหมคะเวลาเราตั้งเป้าหมายอะไรมันจะมีหนทางของมันเองให้เราตั้งเป้าหมายแล้วเราเชื่อมั่นหนทางที่ทางจิตใต้สำนึกส่งให้เรามาใช่ไหมคะดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณมีลูกหลานที่ว่าเขายังไม่แน่ใจว่าเขาจะทำอะไรลองหมั่นถามเขานิดนึงโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรแล้วเป็นแล้วมันได้อะไรบ้างประโยชน์ที่เขาให้กับสังคมคืออะไรแล้วเขาชอบอะไรบ้างใช่ไหมคะแล้วความฝันเขายิ่งใหญ่ขนาดไหนหมั่นให้เขาได้พูดคุยกับเราเยอะๆเพราะว่าเราจะได้ช่วยชี้แนะแนวทางสิ่งที่ถูกต้องให้กับลูกหลานเรานะคะเรามีเป้าหมายเสร็จแล้วเราก็ให้มันชัดเจนให้เขาวาดภาพให้ชัดเจนนะคะพอทำอย่างนั้นได้แล้วทุกๆอย่างที่เราต้องการมันก็จะมาได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้นเพราะว่าเรารู้กระบวนการทำงานของจิตใต้สำนึกและกระบวนการทำงานของกฎแรงดึงดูดและโลกใบนี้แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำไม่ยากเลยให้เราตั้งเป้าหมายเลยว่าเราอยากได้อะไรแล้วให้ตั้งเป้าหมายแบบเฉพาะเจาะจงแล้วดูว่ามันเป็นไปได้ไหมเราชอบไหมใช่ไหมคะสุดท้ายเราก็อาจจะต้องมีการเพิ่มระยะเวลาว่าเราจะทำเมื่อไหร่ด้วย1 ปี2 ปีภายใน3 ปีภายในเมื่อไหร่ให้เราตั้งระยะเวลาเพราะถ้าเกิดว่าเราตั้งระยะเวลามันจะมาเร็วขึ้นถ้าเราไม่ตั้งระยะเวลามันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวิธีการตั้งเป้าหมายมันมีนะคะขอให้พยายามทำดูนะคะโอเคนะคะสำหรับปีใหม่นี้ลองตั้งเป้าหมายดูนะคะ2560ว่ามีอะไรบ้างที่เราอยากทำตั้งเป้าหมายแล้วก็ใส่รายละเอียดให้เยอะให้มันชัดเจนให้เราเห็นภาพให้ได้แล้วก็จินตนาการภาพนั้นให้เกิดขึ้นนะคะเสร็จแล้วก็ทำจิตให้ว่างทำจิตให้นิ่งหนทางมันจะมาแล้วหมั่นมองหาโอกาสมันจะมาขอให้เราหัดสังเกตอย่างที่น่าสังเกตนะใช่ไหมคะว่ามีคนนี่มาใช่หรือเปล่าลองเข้าไปคุยเข้ามาปุ๊บเราต้อง take action ก็คือว่าเราก็ต้องลงมือทำก็คือต้องกล้าที่จะเข้าไปพูดคุยกับเขาด้วยถ้าเราไม่กล้าที่จะเข้าไปคุยมันไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าแค่คิดในสมองอย่างเดียวแต่ไม่พูดไม่ทำอะไรมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสำหรับวันปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะขอบคุณมากทุกคนค่ะสวัสดีค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ